หลายๆท่านคงได้เคยเห็นพระพุทธรูปปางป่าลีไลหรือปางปาลิไลที่เป็นพระพุทธรูปอยู่ในอิริยาบถประทับนั่งบนก้อนศิลาพระบาททั้งสองวางอยู่บนดอกบัวพระหัตถ์ซ้ายวางคว่ำบนพระชานุหรือเข่าพระหัตถ์ขวาวางหงายบนพระชานุมีรูปช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำและอีกด้านหนึ่งมีลิงถือรวงพึ่งถวายซึ่งเรื่องราวของตำนานพระปางนี้นะคะเริ่มมาจากเรื่องดราม่าของเหล่าภิกษุที่ทะเลาะกันจากเรื่องเล็กๆน้อยๆจนลุกลามใหญ่โตจนพระพุทธเจ้าเกิดความระอาเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลยค่ะในสมัยพุทธกาลเนิ่นนานมาแล้วณวัดแห่งหนึ่งในเขตเมืองโกสัมพีมีพระภิกษุอยู่ร่วมกันจำนวนมากมีพระเถระ2 รูปเป็นที่เคารพของพระภิกษุทั้งหลายรูปหนึ่งเป็นผู้เคร่งครัดในพระวินัยมีความเชี่ยวชาญในการอธิบายพระวินัยจึงเรียกว่าพระวินัยธรอีกรูปหนึ่งมีความสามารถในการถ่ายทอดพระธรรมจึงเรียกว่าพระธรรมกถึกทั้ง2 รูปมีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากทัดเทียมกันแต่ก็อยู่ร่วมกันด้วยดีมาโดยตลอดอยู่มาวันหนึ่งในตอนเช้าพระวินัยธรก็ได้เข้าวัดกุฎีซึ่งก็คือห้องน้ำนั่นเองนะคะแอดคิดว่าในสมัยนั้นคงเป็นส้วมหลุมพระวินัยธรเข้าห้องน้ำไปแวบหนึ่งแล้วก็ออกมาเจอพระธรรมกถึกยืนอยู่จึงถามว่าท่านเข้าห้องน้ำก่อนใช่หรือไม่พระธรรมกถึกก็ตอบว่าใช่มีอะไรหรือพระวินัยธรก็เลยบอกว่าท่านเหลือน้ำชำระไว้ครึ่งขันท่านทำผิดพระวินัยท่านรู้หรือไม่พระธรรมกถึกก็รีบบอกว่าโอ้ผมไม่รู้ถ้าอย่างนั้นผมขอปลงอาบัติแต่พระวินัยธรก็บอกว่าถ้าท่านไม่ได้เจตนาก็มิเป็นไรหรอกมีต้องปลงอาบัติแล้วพระวินัยธรก็เดินจากไปเรื่องดูเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมคะแต่เรื่องไม่จบแค่นั้นค่ะพระวินัยธรเกิดไปเล่าให้เหล่าลูกศิษย์ฟังว่าพระธรรมกถึกดีแต่เทศสอนคนอื่นวินัยแค่นี้ตัวเองต้องอาบัติแล้วยังไม่รู้เลยพวกเหล่าศิษย์ของพระวินัยธรก็ถือโอกาสเอาเรื่องนี้ไปพูดจาเกทับเหล่าศิษย์ของพระธรรมกถึกว่าอาจารย์ของพวกท่านดีแต่สอนคนอื่นตัวเองต้องอาบัติแล้วยังไม่รู้เรื่องนี้เหล่าลูกศิษย์ก็นำไปบอกพระธรรมกถึกอาจารย์ของตนพระธรรมกถึกได้ยินเรื่องราวก็รู้สึกโมโหขึ้นมาค่ะก็บอกเหล่าลูกศิษย์ว่าพระวินัยธรนี่เมื่อก่อนพูดเองว่าไม่เป็นอาบัติเดี๋ยวนี้กลับบอกว่าเป็นอาบัติอย่างนี้มันต้องอาบัติข้อพูดมุสาเหมือนกันสิเอาละค่ะเรื่องน้ำเหลือทิ้งไว้ครึ่งขันเริ่มดราม่าลุกลามแล้วนะคะเมื่อพระอาจารย์ทั้งสองทะเลาะกันพวกลูกศิษย์ก็พลอยทะเลาะกันด้วยขยายวงกว้างออกไปจนถึงญาติโยมผู้นับถือทั้ง2 ฝั่งก็แบ่งฝ่ายกันเรื่องลุกลามไปใหญ่โตความทราบถึงพระพุทธองค์พระองค์จึงเสด็จมายังวัดแห่งนี้แล้วตรัสห้ามปรามถึง3 ครั้งโดยทรงยกเอาเรื่องชาดกที่แสดงให้เห็นโทษของการวิวาทกันมาแสดงแต่ก็ไม่มีใครยอมเชื่อฟังจนพระพุทธเจ้าเกิดระอาพระทัยขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้นพระพุทธองค์ทรงพิจารณาว่าพระภิกษุเหล่านี้ดื้อด้านดึงดันจึงมีพระประสงค์จะเสด็จปลีกวิเวกไปประทับอยู่ลำพังพระองค์เดียวจึงได้เข้าไปบิณฑบาตในเมืองโกสัมพีโดยทรงบาทจีวรของพระองค์เองไม่ทรงแจ้งให้พระภิกษุสงฆ์รูปใดทราบหลังจากบิณฑบาตและทำภัตกิจเรียบร้อยแล้วพระองค์แวะโปรดพระภักคุที่พาลกะโลนาการามเทศนาสอนเรื่องการอยู่รวบเดียวให้ถูกวัดแล้วเสด็จไปโปรดกุลบุตร3 คนที่มิคทายวันเทศนาสอนเรื่องรสของความสามัคคีก่อนจะเสด็จจาริกต่อไปยังบ้านปาริเรยกะแล้วประทับในป่ารักขิตวันประทับอยู่ใต้ต้นสาระใหญ่ชาวบ้านเมื่อทราบจึงสร้างบรรณศาลาถวายแล้วทูลอาราธนาให้ประทับอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ในเวลานั้นเองมีพญาช้างเชือกหนึ่งชื่อปาลิไลกะเป็นเจ้าแห่งโขลงช้างใหญ่ที่ได้ปลีกตัวออกจากโขลงช้างทั้งหมดมาหาความสุขโดยลำพังเนื่องจากเกิดเบื่อหน่ายบริวารช้างทั้งหลายอยู่ร่วมกันด้วยบริวารช้างเหล่านี้เป็นความวุ่นวายลำบากที่บรรดาบริวารก็แย่งกันหักยอดไม้กินเสียหมดราวลงสู่บึงน้ำใสช้างเหล่านี้ก็พากันลงทำให้น้ำขุ่นต้องกินน้ำขุ่นต้องเบียดเสียดกับช้างทั้งหลายไม่มีความสะดวกสบายซึ่งช้างปาลิไลกะเดินเที่ยวมาถึงป่าที่ประทับของพระพุทธเจ้าได้พบพระพุทธเจ้าเข้าก็เกิดความเลื่อมใสจึงเดินเข้ามาใกล้
มอบถวายบังคมแทบพยุคลบาทด้วยความเคารพรักพร้อมกับรับเป็นภาระอยู่อุปถากพระพุทธเจ้านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะในแต่ละวันช้างปาลิไลกะเริ่มต้นตั้งแต่ใช้งวงหักกิ่งไม้มาปัดกวาดบริเวณนั้นให้สะอาดแล้วยังเที่ยวจัดหาผลไม้และน้ำใช้น้ำฉันมาถวายพระพุทธองค์ก็ทรงรับไว้เป็นอย่างดีแล้วในเวลาที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปบิณฑบาตช้างปาลิไลกะก็จะติดตามเอาบาตรตามไปส่งพระพุทธเจ้าต้นทางเข้าป่าและรออยู่จนพระพุทธเจ้าเสด็จกลับรับบาตรจากพระหัตถ์ตามพระพุทธเจ้ามาจนถึงที่ประทับทำเช่นนี้ปฏิบัติบำรุงพระพุทธเจ้าตามวิสัยของตนเป็นอย่างดีเรื่อยมาแล้วยังคอยดูแลพิทักษ์มิให้สัตว์หรือผู้ใดเข้ามากร่ำกรายทำร้ายพระพุทธองค์ได้ค่ะในคัมภีร์พระไตรปิฎกพูดถึงช้างเท่านั้นนะคะไม่ได้พูดถึงลิงนำรวงผึ้งมาถวายแต่ในอรรถกถาอังคุตรนิกายอัฏฐกนิบาตซึ่งน่าจะแต่งขึ้นใหม่เพิ่มเติมภายหลังว่ามีลิงตัวหนึ่งเที่ยวมาตามยอดไม้โดยลำพังและเห็นช้างปาลิไลกะบำรุงปฏิบัติพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพเป็นอย่างดีก็พอใจมีกุศลจิตคิดจะเข้าไปปฏิบัติบำรุงพระพุทธเจ้าบ้างลิงก็ได้เฝ้านั่งมองดูอยู่ว่าเราควรจะทำอะไรดีแล้วก็มองเห็นรวงผึ้งจับอยู่บนปลายไม้มีน้ำผึ้งรวงเต็มอยู่ก็ดีใจคิดว่าเราจะเอารวงผึ้งนี่แหละไปถวายพระพุทธเจ้าคิดเช่นนั้นแล้วก็ปีนป่ายขึ้นยอดไม้หักเอารวงผึ้งลงมาแล้วก็น้อมเข้าไปถวายพระพุทธเจ้าด้วยศรัทธาแล้วนั่งเฝ้ามองดูอยู่ว่าพระพุทธเจ้าจะทรงเสวยหรือไม่ปรากฏว่าไม่เสวยเจ้าลิงก็สงสัยว่าทำไมพระองค์ไม่เสวยก็ไปหยิบรวงผึ้งมาพินิจพิเคราะห์ดูเห็นตัวอ่อนผึ้งอยู่ลิงก็เลยหยิบตัวอ่อนผึ้งออกจนหมดแล้วถวายใหม่คราวนี้พระองค์รับมาเสวยเจ้าลิงก็เลยกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจโหนกิ่งไม้นี้จับกิ่งนั้นเพลินจนไปจับกิ่งหนึ่งหักร่วงลงมาถูกตอไม้แหลมเสียบร่างสิ้นชีวิตทันทีในคัมภีร์เล่าต่อว่าลิงตัวนั้นตายไปเกิดเป็นเทพบุตรนามว่ามัคคตะเทพบุตรค่ะภายหลังที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปประทับตามลำพังในป่าพวกอุบาสกอุบาสิกาที่ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนทั้งนั้นก็พากันตำหนิติเตียนพระภิกษุเหล่านั้นกล่าวโทษว่าเป็นสาเหตุให้พระพุทธองค์เสด็จหนีไปพวกตนมิได้เฝ้าพระพุทธองค์จึงลงโทษภิกษุเหล่านั้นโดยการไม่ถวายอาหารบิณฑบาตพระภิกษุเหล่านั้นรู้สำนึกอยากจะไปขอขมาพระพุทธองค์จึงปรึกษาพระอานนท์พระอานนท์จึงรับเป็นหน้าที่เป็นผู้นำพาเหล่าภิกษุทั้งหลายเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าในป่ารักขิตวันเมื่อเดินทางมาถึงพระอานนท์ได้ให้เหล่าภิกษุทั้งหลายรออยู่ก่อนท่านจะเข้าไปกราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้ทรงทราบช้างปาลิไลกะได้มองไปเห็นพระอานนท์เดินมาก็เข้าไปจะขัดขวางป้องกันมิให้เข้ามารบกวนพระพุทธองค์แต่พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสห้ามช้างปาลิไลกะไว้ว่านั่นคือพุทธอุปถากของเราเองเธอปล่อยให้เขาเข้ามาเถิดพระอานนท์ก็ได้เข้าไปทูลเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังพระพุทธเจ้าก็ให้พระภิกษุทั้งหลายเข้าเฝ้าภิกษุทั้งหลายได้กราบทูลสรรเสริญพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเสด็จประทับอยู่พระองค์เดียวโดยลำพังตลอดไตรมาสอย่างนี้ทำได้ยากยิ่งพระเจ้าข้าผู้ถวายการปฏิบัติก็ดีผู้ถวายน้ำบ้วนพระโอษฐ์ก็ดีเห็นจะไม่มีพระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าทรงรับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายธุระของตถาคตทุกอย่างช้างปาลิไลกะช่วยทำให้ความจริงการอยู่ร่วมกันควรจะได้เพื่อนเช่นนี้เมื่อหาเพื่อนเช่นนี้ไม่ได้เที่ยวไปคนเดียวดีกว่าแล้วทรงแสดงธรรมโปรดภิกษุเหล่านั้นแสดงโทษของการทะเลาะวิวาทและอานิสงส์ของความสามัคคีแก่พระสงฆ์สาวกเหล่านั้นภิกษุเหล่านั้นก็กลับมาสมัครสมานสามัคคีกันเหมือนเดิมแล้วพระอานนท์ก็ทูลเชิญเสด็จกลับไปยังพระเชตวันมหาวิหารเนื่องจากอนาถบิณฑิกะเศรษฐีและชาวเมืองทั้งหลายมีความหวังว่าจะรอรับเสด็จพระพุทธเจ้าอยู่พระพุทธองค์จึงทรงให้พระอานนท์เตรียมการเสด็จให้เรียบร้อยช้างปาลิไลกะก็เดินติดตามไปส่งพระพุทธเจ้าจนถึงชายป่าด้วยนะคะแต่พอจะเสด็จพ้นแนวป่าช้างปาลิไลกะได้เดินเข้าไปขวางทางไว้มิอยากให้พระพุทธองค์เสด็จจากไปพระพุทธองค์จึงทรงห้ามไว้แล้วตรัสว่าปาลิไลกะจำเดิมแต่นี้ไป
มิใช่ที่ของเจ้า เป็นที่อยู่ของหมู่มนุษย์ มีอันตรายเบียดเบียนอยู่รอบข้าง เจ้าจงหยุดอยู่เถิด แล้วพระพุทธเจ้าก็นำเหล่าสงฆ์กลับคืนสู่นครสาวัตถี ช้างปาลิไลกะก็ยืนร้องไห้ มองดูพระพุทธเจ้าอยู่ณที่นั้น จนพระพุทธเจ้าเสด็จลับสายตาไป ช้างปาลิไลกะที่โศกเศร้าก็พลันหัวใจวายล้มลงตายณที่นั้นทันที ด้วยกุศลแห่งความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ช้างปาลิไลกะก็ได้บังเกิดเป็นเทพในสวงสวรรค์มีนามว่าปาลิไลกะเทพบุตรค่ะ ในทางโหราศาสตร์ไทย พระปางป่าเลไลนับเป็นพระประจำวันเกิดวันพุธกลางคืน ซึ่งเชื่อมโยงกับพระราหูที่เป็นเทพประจำวันเกิด ซึ่งในตำราโหราศาสตร์ว่าไว้ว่า ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนมีลักษณะคล้ายพระราหู คือมีจิตใจนักเลงกล้าได้กล้าเสีย ติดเรื่องตามแต่ใจตนเอง อาจจะทำให้มีความลุ่มหลงได้ง่าย พระพุทธรูปปางป่าเลไลเป็นพระพุทธรูปประจำคนเกิดวันพุธกลางคืน อาจจะเพื่อย้ำเตือนใจจากเรื่องราวที่เหล่าภิกษุทะเลาะกันทำให้พระพุทธเจ้าปลีกวิเวกจากเหตุการณ์ให้คนเราคอยควบคุมจิตใจให้สำรวมมีสติและลึกถึงการกระทำอยู่เสมอค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวของตำนานพระปางป่าเลไลที่เทพนำมาเล่าให้ฟังกันนะคะหากมีข้อมูลใดขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ชาแนลเทพด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ